มาส่งถึงมือก็ขอได้ผู้สนใจรีบเห็นความมากระดังเสียงเนาะโอเคในคลิปเงาหูในก็เขาคำมารีบเห็นด้วยในตอนลิงก์นะครับเนาะโอเคในตอนลิงก์ในเด็กก็เป็นตอนดัดเดเอากล้องสั่นกันไว้นะครับเนาะโอเคเขาคำมาด้วยในซูมในตั้งเนาะซูมในเด็กก็เด็กเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันนะครับเนาะโอเคอันนี้เด็กเป็นหบเก็บน้ำมันนะครับเนาะโอเคนะครับเขาคำมีมาหลายน้าย่อในก็เขาขาเคยหบเก็บเสียไว้นาเหลียวขึ้นก็เลยเนี่ยเนาะเพิ่งแต่มันเขากำมาแสดงไว้ขึ้นขีดไม้เอาไว้เสียงๆกันเนาะโอเคในมีเป็ดนากันเนาะแล้วก็มาติกอินเชตโอเคในกันเนาะในเด็กก็แม่นมือเขาโดยเฮ็ดลำน้ำมันกันเนาะในเด็กก็เดจาหลายๆดีอยู่โอเคเคยเตรียมสั่งไว้ก็อยู่ดีเขาเคยเตรียมไว้กันเนาะแล้วก็ห้องคำมาด้วยทางอันหนึ่งดี selection zoom นี่กันเนาะก็ในเด็กก็เขาก็เลือกไว้อันละอันหนึ่งอันนั้นก็2-3 อันในเขาก็เอาออกมากันเนาะโอเคนี่ก็เขาก็เสิร์ฟว่าจ้อมจังไหนกันเนาะโอเคในมันได้ซ่อนกันไว้กันเดียวกันเนาะโอเคแล้วก็เขาก็เอาด้วยทางอันหนึ่งกันเนาะทางอันนึงซ้ำในซ้ำที่เป็นสไลด์ซูมกันเนาะก็ในเด็กก็เขาก็select ออกมา1 อันนั่นก็2 อันก็ตีอะไรอยู่เนาะตีกว่าหลายๆอันกันเนาะก็นั่นก็มันใครเหมือนกันดังไม่2มือไกลขึ้นกันเนาะโอเคย่อๆกันเนาะกำในเขาคำมาด้วยทั้งตีลิงก์นี่กันเนาะเดี๋ยวมันเขาก็ select ไว้ที่ไหน select อยู่listen to link นี่กันเนาะนั่นก็เขาก็ select จอมแค่พังก็เลยเนาะคำมันง่ายได้เขาก็ select ที่ตัว link กันเนาะ select ที่ตัว link ให้แล้วก็ take ที่ link ค่ะเขาก็เช่นในเขาก็ได้เลยหันนำกันเนาะเขาก็ได้ search จอมพื้น link ต่างอันทั้งนั่นก็เขาก็ search จอมไฟล์ link นั่นในขึ้นก็ได้เลยอยู่เนาะเพิ่งแต่มันเขาขาดมาเสิร์ฟไว้นักของอันไหนกันเนาะปอนเซอร์โอเคกำกันออกขึ้นกำเขาขาไว้ที่ไหนครับแล้วก็โอเคนะครับเนาะมันดีสีมันดีเลื่องไว้สังไงครับคำมันเทคดีพรีวิวเสร็จด้วยกันเนาะโอเคนะครับเพราะมันเหมือนในเพราะว่าเมื่อเขาหนีกว่านั้นในเพราะเขามาเทคดีเลสเซนในมันดีกว่าถึงเนื้อไฟนั่นครับ3 เทคได้กันเนาะโอเคนะครับมันได้เข้ามาถึงเลยจังไหนกันเนาะโอเคเด็กออกขึ้นกันเนาะแล้วก็เขาคำมาด้วยทางthe action นะครับเนาะโอเคนะครับthe action นี่ก็เขาเข้ามาดันดัดที่เสิร์ฟซ้ำสไลด์มันสั่งมันนะครับเนาะทีนี้เขาหุ่นดังขึ้นกำหนึ่งเนาะเขาที่ยาดูแบบไหนขึ้นselect ไว้กันเนาะแล้วก็ action เขาเลือกที่สไลด์นี่บนนั้นเขาเอาสไลด์เลื่อนสุดมันกันเนาะลัดสไลด์โอเคแล้วก็เขาพรีวิวด้วยกันโอเคมาเทียบด้วยกันเนาะนะครับมันดีกว่าที่เลื่อนสุดมันเนี่ยเขากดด้วยกันโอเคในมันเป็นที่ไหนกันเนาะนะครับพื้นลื่นสุดมันเป็นพื้นไหนเพราะว่าเทคที่ไหนก็มันดีกว่าถึงกับเดียวกันเนาะโอเคก่อนนั้นในคลิปวิดีโอหัวในเด็กก็เขาคำมาเอาได้หมกกันในเสียส่งไปพบทบกันทางในคลิปวิดีโอหัวดังหน้ากันเนาะมาส่งดังเสียงค่ะ